วัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะวันนี้นัดอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่มีพลังถึงขั้นว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้เลยนะคะสิ่งนั้นก็คือพลังของความรู้สึกขอบคุณค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณนัดมันเป็นเรื่องแบบง่ายเกินไปไหมนัดเข้าใจค่ะฟังดูง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไทยอะจะมีทัศนคติแบบหนึ่งที่เป็นเฉพาะคนไทยนะคะก็เลยทำให้เราจะต้องมาฝึกฝนกันนิดนึงเวลาที่เราสามารถรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้จนเป็นปกตินิสัยแล้วเนี่ยคุณจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบผิดหูผิดตาอันนึงที่เปลี่ยนแน่ๆก็คือมุมมองที่คุณมีต่อสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไประดับพลังงานของคุณจะดีขึ้นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าจริงๆสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตเนี่ยจริงๆมันก็ดีนี่นาวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะมานัดขอเริ่มจากเรื่องของนัดก่อนเลยนะคะก็คือว่า3เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยนัดไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนของตัวเองได้ต้องขนข้าวขนของทั้งหมดย้ายลงมาใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้นะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องฝุ่นควัน PM 2.5เนี่ยอากาศไม่ดีเลยค่ะคืออากาศแย่ติดอันดับโลกมา3เดือนแล้วก็เลยทำให้จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้เป็นระบบปิดเปิดแอร์แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศ24ชั่วโมงเลยนะคะปกติเนี่ยเวลานั้นนั่งทำงานนัดจะอยู่ที่ห้องทำงานบนบ้านแล้วมันก็แค่เปิดพัดลมก็สามารถนั่งทำงานได้ทั้งวันแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถอยู่ในอากาศแบบนั้นได้ในตอนนี้นะคะทีนี้ก็มีพายุฤดูร้อนมาในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็พายุเข้าฝนตกหนักไฟดับไป6ชั่วโมงนะคะผลมาเหรอคะผลก็คือตื่นเช้ามาวันจันทร์พอนัดเปิดประตูห้องนี้ออกไปเนี่ยจมูกของนัดรับรู้ได้เลยว่าอากาศวันนี้สะอาดมากจมูกไม่ตันน้ำมูกไม่ไหลนัดอะแบบรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องทำงานของตัวเองเลยค่ะแล้วก็ดีใจจนจะร้องไห้เลยนะคะเพราะว่าอากาศสะอาดแล้วก็เย็นด้วยก็เลยรีบทำความสะอาดแล้วก็ขนข้าวขนคอมทั้งหลายเนี่ยขึ้นไปไว้ที่ห้องทำงานบนบ้านแล้วก็นั่งทำงานบนบ้านทั้งวันแล้วแบบรู้สึกแฮปปี้แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะคุณฟังอ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยจังแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีอากาศสะอาดหายใจต้องหายใจทางปากมาตลอด3เดือนการที่นัดได้มีอากาศสะอาดหายใจในวันนั้นคือนัดรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งแบบซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะมานัดขอถามคุณบ้างปกติแล้วคุณรู้สึกขอบคุณบ่อยหรือเปล่าคะแล้วคุณพูดคำว่าขอบคุณออกไปบ่อยหรือเปล่าเวลาที่นัดพูดเรื่องการขอบคุณเนี่ยนั่นไม่ได้หมายถึงการขอบคุณตามมารยาทที่มีใครสักคนทำอะไรให้เราแล้วเราก็เลยขอบคุณไปตามมารยาทเฉยๆแบบนั้นนะคะแต่นั้นหมายถึงความรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันแบบที่พอเรารู้สึกขอบคุณสิ่งเหล่านั้นมันทำให้วันเวลาของเราเปล่งประกายขึ้นมานะคะในหนังสือชื่อโอโมเตนาชิจิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่นอาจารย์ดรกฤตินีพงษ์ธนเลิศนะคะได้ตั้งข้อสังเกตถึงวิธีการขอบคุณของคนไทยไว้2เรื่องข้อที่1ก็คือว่าคนไทยจะขอบคุณเฉพาะเวลาที่มีใครสักคนทำอะไรให้เราเช่นเวลามีคนมาส่งของขอบคุณค่ะหรือว่ามีคนทำอาหารให้ก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นจะใช้คำว่าขอบคุณในบริบทที่กว้างกว่านั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ดอกซากุระบานสวยจังรู้สึกขอบคุณมากๆเลยหรือว่าตอนแรกนึกว่าจะเข้าประชุมสายซะแล้วแต่ว่าก็เข้าทันจนได้รู้สึกขอบคุณมากๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรื่องที่2ที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตก็คือเวลามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นถ้าเป็นคนไทยจะพูดว่าโชคดีโชคช่วยเช่นออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วแบบขายได้หมดเกลี้ยงก็จะพูดว่าโชคช่วยในขณะที่ถ้าเป็นสถานการณ์เดียวกันนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วขายได้หมดเกลี้ยงเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะพูดว่าขอบคุณ
เขาจะรู้สึกขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ออกมาเขาจะรู้สึกขอบคุณทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ขยันขันแข็งตั้งใจจนสามารถผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ออกมาได้เขาจะรู้สึกขอบคุณทีมการตลาดที่ทำแคมเปญออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจะรู้สึกขอบคุณทีมขายที่ขยันขันแข็งมากแล้วก็เป็นทีมขายที่แข็งแกร่งจริงๆเขาจะรู้สึกขอบคุณพนักงานขายที่แบบเชียร์สินค้าเก่งสุดยอดและข้อสำคัญที่สุดเขาจะรู้สึกขอบคุณลูกค้าที่เชื่อใจไว้ใจแล้วก็ให้โอกาสผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะคะถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยจะมองเห็นว่าเวลาที่เราพูดว่าโชคดีโชคช่วยกับคำว่าขอบคุณมันเป็นการโฟกัสที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะเวลาที่เราพูดว่าโชคดีโชคช่วยมันคือการโฟกัสที่ตัวเราว่าตัวฉันมีโชคหรือตัวฉันไม่มีโชคแต่ถ้าเรารู้สึกขอบคุณเนี่ยมันคือการมองเห็นความคิดการตัดสินใจแล้วก็การกระทำทั้งของเราแล้วก็ของคนอื่นเพราะเราสามารถมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้เราถึงรู้สึกขอบคุณเป็นนะคะแล้วพอเราเปลี่ยนวิธีพูดจากโชคช่วยมาเป็นรู้สึกขอบคุณสมองจะหลั่งสารสื่อประสาท4ตัวออกมาก็คือโดปามีนเซโรโทนินออกซิโทซินแล้วก็เอนโดรฟินอันนี้นั้นไม่ได้พูดเองแต่ว่าคุณหมอชิออนคาบาซาวะผู้เขียน The Power of Output เป็นคนพูดไว้ค่ะชื่อฟังยากนิดหน่อยแต่ทนกันนิดนึงเพราะว่าสารสื่อประสาท4ตัวนี้เยี่ยมจริงๆค่ะโดปามีนเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นมีสมรรถภาพในการเรียนรู้ดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็จดจำได้ดีขึ้นเซโรโทนินเป็นฮอร์โมนแห่งความสงบช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายคลายกังวลบรรเทาอาการตื่นเต้นเกิดความเห็นอกเห็นใจออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนแห่งความผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกรักใคร่มีความอ่อนโยนเกิดความเชื่อใจแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะตัวสุดท้ายเอนโดรฟินเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขขั้นสุดนะคะทำให้เรารู้สึกมีความสุขสบายใจมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะแล้วส่วนที่เด็ดที่สุดน่ะเหรอคะก็คือมันไม่มีกิจกรรมอื่นใดอีกแล้วค่ะที่สามารถทำให้ร่างกายปลดปล่อยสารสื่อประสาท4ตัวนี้ออกมาได้โดยการทำแค่กิจกรรมเพียงกิจกรรมเดียวนั่นก็คือการพูดคำว่าขอบคุณนะคะดังนั้นถ้าคุณอยากจะบำรุงสมองและก็ดูแลร่างกายของเราเป็นอย่างดีต้องเริ่มฝึกฝนตัวเองให้รู้สึกขอบคุณบ่อยๆค่ะนัดเข้าใจบางคนอาจจะเขินเพราะว่าปกติอาจจะไม่ค่อยได้พูดขอบคุณคนอื่นเท่าไหร่นะคะวิธีง่ายๆเลยก็คือเวลาพูดขอบคุณอย่าพูดเฉพาะคำว่าขอบคุณออกไปเฉยๆแต่ให้บอกไปเลยว่าจุดไหนล่ะของการกระทำของเขาที่เรารู้สึกขอบคุณมาดูตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างที่1สมมติว่าเราจะไปค้างที่บ้านเพื่อนขอบคุณมากๆเลยที่แบบเป็นธุระที่จัดเตรียมที่นอนเตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้ให้เรารู้ว่าเธอต้องทำความสะอาดต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเธอก็ยุ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังจัดแจงเตรียมทุกอย่างไว้ให้ก็ขอบคุณมากๆเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณเคยไปใช้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีผลถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยคุณสามารถขอบคุณโดยการเขียนรีวิวก็ได้เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนั้นเรารู้สึกหน่วงเหนื่อยท้อแล้วก็เศร้ามากเลยสัมภาษณ์งานกี่ครั้งก็ไม่ผ่านสักทีไม่ได้ผลตอบรับที่ดีแล้วเราก็เดินผ่านร้านของคุณก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าอะไรดลใจให้เราเดินเข้าไปในร้านวันนั้นแต่เรารู้แค่ว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณก็จัดให้คือมองหน้าตัวเองในกระจกแล้วเราก็แบบตกใจมากคือแค่เปลี่ยนทรงผมแล้วคือหน้าตาดูสดใสขึ้นมากๆเราก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็ยื่นสมัครงานใหม่ในตำแหน่งที่เราอยากทำจริงๆแล้วในที่สุดเราก็ได้งานในตำแหน่งที่เราอยากได้ขอบคุณมากๆสำหรับผมทรงใหม่ที่ถูกใจเรามากๆขอบคุณมากๆที่มอบความกล้าหาญให้เรากล้าที่จะก้าวต่อไว้จะแวะมาที่ร้านใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะมาค่ะทีนี้ก็ถึงตาคุณแล้วนัดอยากให้คุณลองฝึกขอบคุณสิ่งที่วันนี้คุณรู้สึกขอบคุณจังเลยนะคะเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกกดมารับชมวิดีโอคลิปนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนจบค่ะขอบ
คุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหวังว่าเนื้อหาของอยู่ดีๆวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ